була пожежа, багато потреб.หนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์สื่อดังสหรัฐรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าทรัมป์ระบุจะสามารถยุติสงครามได้กับข้อเสนอที่ว่าด้วยการผลักดันยูเครนให้ยกไครเมียและเขตชายแดนดอนบาสให้กับรัสเซียโดยทรัมป์นั้นมีความเห็นว่าทั้งรัสเซียและยูเครนต่างอยากรักษาหน้าของพวกเขาเอาไว้และตอนนี้พวกเขาก็ต้องการทางออกซึ่งก็มีบางกลุ่มในยูเครนก็ยอมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียได้ทดีวอชิงตันโพสต์ระบุต่อว่าการยอมรับการควบคุมของรัสเซียเหนือบางส่วนของดินแดนยูเครนจะเป็นการขยายขอบเขตการปกครองแบบเผด็จการของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียซึ่งก็มีผู้สนับสนุนทรัมป์บางรายพยายามเกลี้ยกล่อมให้ทรัมป์ต่อต้านผลลัพธ์ดังกล่าวเช่นนายลินเซย์ เกรแฮมวุฒิสมาชิกจากพรรครีพับลิกันที่ได้บอกว่าเขาใช้เวลาเต็มที่ในการพูดคุยกับทรัมป์เกี่ยวกับยูเครนพร้อมแนะนำทรัมป์ไม่ให้ปล่อยให้รัสเซียครอบครองดินแดนที่ต้องการรวมถึงต้องการให้ทรัมป์สนับสนุนเส้นทางของยูเครนสู่การเป็นสมาชิกทั้งสหภาพยุโรปและนาโต้ด้วยขณะเดียวกันทางด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนก็ได้ออกมากล่าวผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งชาติว่าน่าเสียดายที่ยูเครนได้ตกเป็นตัวประกันกับความจริงที่ว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเลือกตั้งสงครามของรัสเซียกับยูเครนได้กลายเป็นประเด็นทางการเมืองภายในสหรัฐไปแล้วอย่างไรก็ดียูเครนก็หวังว่าในที่สุดรัฐสภาสหรัฐจะมีคะแนนเชิงบวกให้ยูเครนและอนุมัติแพ็กเกจความช่วยเหลือเพิ่มเติมสำหรับยูเครนมูลค่านับหมื่นล้านดอลลาร์ที่ตอนนี้ยังคงชะงักค้างอยู่เพราะถ้าสภาคองเกรสไม่ช่วยยูเครนก็จะแพ้สงครามและหากยูเครนแพ้สงครามประเทศอื่นๆก็จะถูกโจมตีนอกจากนี้เซเลนสกี้ยังระบุอีกด้วยว่ายูเครนเห็นด้วยกับทางเลือกใดๆก็ตามแม้ความช่วยเหลือของสหรัฐจะมาในรูปแบบของเงินกู้เพราะชะตากรรมของยูเครนกำลังแขวนอยู่บนเส้นได้ทั้งนี้ความช่วยเหลือในรูปแบบของเงินกู้นั้นเป็นการส่งเสริมจากวุฒิสมาชิกเกรแฮมที่เดินทางไปยังยูเครนเมื่อเดือนที่แล้วซึ่งแม้ว่ายูเครนจะบอกว่าพร้อมที่จะพิจารณาข้อเสนอนี้ก็ตามแต่ก็มีหลายฝ่ายไม่เห็นด้วยอย่างมากด้านเจนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโตเองก็ได้ออกมาชี้แนะด้วยว่าท้ายที่สุดแล้วยูเครนอาจจำเป็นจะต้องเห็นพ้องกับรูปแบบประนีประนอมบางอย่างในความขัดแย้งกับรัสเซียเพื่อยุติสงครามระหว่างสองฝ่ายสโตเทนเบิร์กกล่าวกับ BBC เมื่อวันเสาร์เกี่ยวกับอนาคตของยูเครนว่าเขาส่งสัญญาณมันขึ้นอยู่กับยูเครนจะเป็นผู้ตัดสินใจเลือกว่าเมื่อไหร่และภายใต้เงื่อนไขใดที่จะเสาะหาสันติภาพกับรัสเซียสโตเทนเบิร์กยังระบุอีกว่าบทบาทของตะวันตกคือช่วยเหลือเคียฟไปสู่สถานะใดก็ตามในการเจรจาที่สามารถก่อผลลัพธ์อันเป็นที่ยอมรับได้อย่างไรก็ตามสโตเทนเบิร์กเน้นย้ำว่าเขาไม่ได้กดดันให้ยูเครนยอมอ่อนข้อใดๆและบอกว่าจะสามารถบรรลุเป้าหมายสันติภาพที่แท้จริงได้ด้วยชัยชนะของยูเครนเท่านั้นก่อนหน้านี้เมื่อช่วงกลางสัปดาห์สโตเทนเบิร์กส่งเสียงเรียกร้องขอแรงสนับสนุนมอบแก่เคียฟในระยะยาวจี้บรรดาสมาชิกพันธมิตรของนาโต้ให้ลดพึ่งพาการบริจาคแบบสมัครใจหันไปมอบความช่วยเหลือด้านความมั่นคงที่น่าเชื่อถือและคาดการได้แก่ยูเครนมีข่าวว่าสโตเทนเบิร์กเสนอมอบแพ็กเกจความช่วยเหลือด้านการทหารแก่ยูเครน100,000 ล้านยูโรเป็นเวลา5ปีและเวลานี้รายละเอียดของความคิดริเริ่มนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาด้านอันเดรเยอร์มักหัวหน้าคณะทำงานของเซเลนสกี้กล่าวระหว่างให้สัมภาษณ์กับ Politico เว็บไซต์ข่าวการเมืองของสหรัฐเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอ้างว่าแม้ยูเครนเหนื่อยล้ากับความขัดแย้งแต่พวกเขาจะคัดค้านอย่างเต็มที่หากต้องการให้ประนีประนอมใดๆกับรัสเซียอย่างไรก็ตามในเดือนที่แล้วเซเลนสกี้บ่งชี้ว่าการกลับสู่แนวเขตแดนยูเครนเมื่อปี 1991 ไม่ได้เป็นเงื่อนไขล่วงหน้าสำหรับการเจรจากับรัสเซียต่อไปแต่กระนั้นเขาก็ยังคงยืนยันว่าเคียฟต้องได้ดินแดนคืนที่สูญเสียแก่มอสโกในปี 2022 มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ